สวัสดีครับสตาร์โซเชียลแคมครับวันนี้วายุจะมารีวิวนะครับรีวิวอะไรสวัสดีครับวันนี้วายุจะมาแสดงนะครับเรียนแบบเสียงสัตว์นะครับกบมันร้องยังไงไก่มันร้องยังไงหมามันร้องยังไงแมวมันร้องยังไงหมูมันร้องยังไงวัวมันร้องยังไงนกมันร้องยังไงเป็ดมันร้องยังไงเสือมันร้องยังไงช้างมันร้องยังไงสิงโตมันร้องยังไงจระเข้มันร้องยังไงจิ้งจกมันร้องยังไงโอ้ไส้เดือนมันร้องยังไงโอ้ตั๊กแตนร้องยังไงโอ้ฮิปโปล่ะฮิปโปร้องยังไงโอ้ควายล่ะควายร้องยังไงแม่จอยร้องยังไงเอาใหม่แม่จอยร้องยังไงได้ยินตอนไหนวะเอาใหม่แม่จอยร้องยังไงใครสอนนี่ไอ้ลูกเวนมึงได้ยินตอนไหนวะสัตว์เอาใหม่แม่จอยร้องยังไงพอแล้วอายเขาเอาใหม่ก็ได้เอาส่งท้ายหน่อยแม่จอยร้องยังไงโอ้ยชัดเจนเลย